มะเขือยาวลูกเดียวทำเจ้าหญิงท้องและถูกขับไล่ให้ไปอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำปิงจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อบุรุษต้องคำสาปอย่างเท้าแสนปมได้ครอบครองกลองวิเศษจากลิงป่าเรื่องราวของเขามันจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของเท้าแสนปมค่ะการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณเมืองกำแพงเพชรยังมีเกาะกลางแม่น้ำปิงที่เรียกว่าเกาะขี้เหล็กบนเกาะแห่งนี้เองแหละครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่เกิดมาพร้อมกับร่างกายที่เต็มไปด้วยปุ่มปมตามตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าเขาจึงถูกชาวบ้านขนานนามว่าเท้าแสนปมและก็เรียกชื่อเกาะขี้เหล็กแห่งนี้เสียใหม่ว่าเกาะตาปมเท้าแสนปมนั้นนะครับมีอาชีพทำไร่ทำสวนพืชผักหลากหลายชนิดต่างเติบโตขึ้นในสวนของเขาและก็ยังออกดอกออกผลอุดมสมบูรณ์มากโดยเฉพาะลูกมะเขือของเท้าแสนปมนั้นจะอวบอิ่มแล้วก็มีขนาดใหญ่กว่ามะเขือทั่วๆไปเพราะเท้าแสนปมเนี่ยดูแลมันเป็นอย่างดีคอยรดน้ำพรวนดินอยู่ทุกวันไม่เคยขาดเท้าแสนปมเนี่ยนะครับใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่แบบนี้เรื่อยมาจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งธิดาของเจ้าเมืองกำแพงเพชรชื่อว่านางอุสาเกิดอยากจะกินมะเขือนางจึงออกไปเที่ยวหามะเขือมากินทั่วทั้งเมืองจนกระทั่งนางอุสาเนี่ยได้ไปเห็นต้นมะเขือของเท้าแสนปมเข้าซึ่งขณะนี้เนี่ยผลมันก็กำลังสุกงอมและพร้อมทานนางอุสาจึงให้พี่เลี้ยงจัดการไปขอมะเขือของเท้าแสนปมมากินฝ่ายเท้าแสนปมเมื่อได้พบกับนางอุสาครั้งแรกเขาก็ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็นเลยนะครับก็เลยเด็ดเอามะเขือที่ปลูกไว้ยกให้กับนางอุสาไปทั้งหมดด้วยความพิศวาสนางอุสาจึงได้มะเขือลูกโตจำนวนมากมาทำอาหารกินแต่ทว่าหลังจากที่นางอุสาได้กินมะเขือของเท้าแสนปมเข้าไปแล้วไม่นานนักเธอก็ตั้งครรภ์ขึ้นมาทั้งที่เธอเนี่ยไม่เคยร่วมหลับนอนกับชายใดเลยนะทุกคนและเมื่อเจ้าเมืองรู้เรื่องเขาก็โกรธมากพยายามเค้นหาเอาความจริงจากลูกสาวว่าใครเป็นพ่อของเด็กแต่นางอุสาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะตอบได้และแม้ว่าเจ้าเมืองเนี่ยจะไม่รู้ว่าลูกสาวตั้งท้องได้ยังไงแต่เขาก็ไม่ได้ใจร้ายใจดำกับลูกเลยนะครับยังคงจัดหาคนให้มาช่วยดูแลเด็กในครรภ์เป็นอย่างดีจนกระทั่งถึงกำหนดคลอดนางอุสาก็ได้ให้กำเนิดเด็กชายหน้าตาน่ารักและก็เป็นที่รักของเจ้าเมืองเป็นที่สุดเด็กชายจึงถูกเลี้ยงดูเป็นอย่างดีจนกระทั่งเติบโตพอที่จะรู้ความแล้วเจ้าเมืองกำแพงเพชรก็เริ่มรู้สึกสงสารหลานเขาก็เลยพยายามเสาะหาคนที่เป็นพ่อของหลานชายอีกครั้งโดยการประกาศออกไปทั่วเมืองว่าให้ชายทุกคนเนี่ยนำขนมหรือของเล่นมาคนละ1 อย่างเพื่อทำการเสี่ยงทายหากใครสามารถทำให้เด็กชายเนี่ยคลานเข้าไปหาได้และทำให้เด็กรับของที่นำเอามาด้วยได้ชายคนนั้นก็จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเขยแห่งเมืองกำแพงเพชรหลังจากที่ประกาศถูกเผยแพร่ออกไปแล้วก็มีชายหนุ่มมากมายเลยนะครับแวะเวียนเอาขนมและก็ของเล่นมาล่อหลอกโอรสตัวน้อยทุกวันเพราะหวังว่าจะได้เป็นเขยของเจ้าเมืองแต่ก็ไม่เคยมีชายใดเลยที่สามารถทำให้โอรสน้อยเนี่ยคลานเข้าไปหาได้เลยสักคนจนกระทั่งเท้าแสนปมเดินทางเข้ามาร่วมพิธีเสี่ยงทายในครั้งนี้ด้วยซึ่งเท้าแสนปมเนี่ยนะครับเตรียมเพียงแค่ข้าวเหนียวเย็นๆ1 ก้อนมาเท่านั้นเพื่อที่จะมาล่อโอรสน้อยแต่กลายเป็นว่าทันทีที่เท้าแสนปมเดินเข้ามาในลานพิธีจู่ๆโอรสตัวน้อยเนี่ยก็ยิ้มแย้มสดใสและก็รีบคลานเข้าไปหาเท้าแสนปมในทันทีพร้อมกับรับเอาข้าวเหนียวเย็นๆในมือของเท้าแสนปมมากินอย่างอร่อยทุกคนในลานพิธีเนี่ยต่างแปลกใจกันมากๆเลยนะครับเพราะมันหมายถึงว่าเท้าแสนปมเนี่ยจะได้เป็นพ่อของโอรสน้อยและเป็นเขยของเจ้าเมืองในทันทีแต่เจ้าเมืองกำแพงเพชรเนี่ยกลับไม่ยอมรับความจริงนะทุกคนทั้งยังรู้สึกโกรธเอามากๆด้วยเพราะเขาเนี่ยรังเกียจและรับไม่ได้เลยที่จะได้ชายหนุ่มที่มีปุ่มโปนเต็มตัวมาเป็นลูกเขยเจ้าเมืองจึงตัดสินใจขับไล่ลูกสาวพร้อมกับหลานชายให้ออกไปใช้ชีวิตอยู่กับเท้าแสนปมที่นอกวังเท้าแสนปมจึงได้พานางอุสาและก็ลูกชายกลับไปอยู่ด้วยกันที่เกาะตาปมช่วยกันปลูกผักปลูกข้าวเลี้ยงชีพกันต่อไปแม้เจ้าหญิงเนี่ยนะครับจะลำบากอยู่บ้างแต่ครอบครัวของเขาก็มีความสุขดีเพราะเท้าแสนปมนั้นขยันมากๆดูแลเธอและลูกเป็นอย่างดี
จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับท้าวแสนปมได้พายเรือออกไปหว่านแหหาปลาในคลองขมิ้นและในวันนั้นมันก็เป็นวันที่ดีมากๆเพราะแค่หว่านแหลงไปครั้งเดียวท้าวแสนปมก็ได้ปลาขึ้นมาเต็มเรือเขาจึงรีบนำเอาปลามากมายนั้นเดินทางกลับบ้านไปอย่างตื่นเต้นจนไม่ทันได้สังเกตว่าปลาเหล่านั้นมันค่อยๆกลายเป็นทองคำทั้งหมดเลยนะทุกคนนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับท้าวแสนปมนางอุสาและก็ลูกชายก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างสุขสบายขึ้นทันทีเพราะมีเงินมีทองให้ใช้จ่ายมากมายไม่ต้องลำบากอีกต่อไปและด้วยเหตุที่ท้าวแสนปมมีทองคำเยอะมากๆซึ่งมากขนาดที่เอาทองคำเส้นเนี่ยมาร้อยเป็นเปลให้ลูกชายได้นอนเล่นเลยนะครับจึงเป็นเหตุให้ลูกชายของท้าวแสนปมได้ชื่อว่าอู่ทองพวกเขาเนี่ยใช้ชีวิตที่แสนจะสุขสบายแบบนั้นอยู่นานหลายปีจนวันหนึ่งท้าวแสนปมที่เป็นคนขยันก็เกิดความรู้สึกเบื่อที่จะต้องอยู่เฉยๆเขาจึงหยิบเอาจอบเสียมเดินเข้าไปในสวนเพื่อไปถางหญ้าทำไร่ที่ปลายน้ำแต่ก็ดันมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับเขาอีกแล้วครับเพราะต้นไม้ใบหญ้าที่เขาเพิ่งตัดไปมันสามารถที่จะงอกเงยสวยงามขึ้นมาได้เช่นเดิมในทันทีสร้างความฉงนใจให้กับท้าวแสนปมอยู่ไม่น้อยในขณะที่ท้าวแสนปมกำลังนั่งคิดอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจู่ๆเนี่ยก็มีลิงน้อยตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากโพรงหญ้าพร้อมกับกลองหนึ่งใบและทุกครั้งที่เจ้าลิงน้อยตีกลองหนึ่งครั้งต้นไม้ใบหญ้าบริเวณที่ท้าวแสนปมเพิ่งตัดไปมันก็จะเติบโตขึ้นมาใหม่ได้ในชั่วพริบตาทำให้ท้าวแสนปมเนี่ยเกิดความสนใจในกลองใบนั้นอย่างมากเขาจึงรีบเข้าไปฉุดกระชากพยายามแย่งเอากลองจากเจ้าลิงจนสำเร็จเมื่อเจ้าลิงน้อยวิ่งหนีไปแล้วท้าวแสนปมก็ไม่รอช้าครับทำการทดลองตีกลองใบนั้นพร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งต่างๆในใจเพื่อจะดูว่ากลองใบนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างปรากฏว่าเมื่อตีกลองใบนี้1 ครั้งเราจะสามารถขออะไรก็ได้1 อย่างพอรู้ดังนั้นแล้วท้าวแสนปมก็รีบหอบเอากลองใบนั้นกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปเล่าให้นางอุสาฟังทั้งสองเนี่ยนะครับจึงช่วยกันอธิษฐานให้เกิดเมืองใหม่ขึ้นบนเกาะตาปมของพวกเขาแล้วก็ตีกลองทันใดนั้นล่ะครับก็บังเกิดเป็นบ้านเมืองพร้อมไปด้วยปราสาทงดงามและก็ประชาชนขึ้นมาทันทีท้าวแสนปมจึงถูกแต่งตั้งขึ้นเป็นเจ้าเมืองโดยมีนางอุสาเป็นมเหสีและมีโอรสอู่ทองอยู่เคียงข้างร่วมกันปกครองบ้านเมืองที่พวกเขาเนรมิตขึ้นมาด้วยกันอย่างผาสุกร่มเย็นสืบต่อไปอีกตราบนานเท่านานเลยล่ะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของท้าวแสนปมที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย